อันนี้คือดอกหมากนะคะพามาชมตลาดตอนเช้านะคะ อันนี้ดอกหมากปูนะคะ ดอกหมากเมียเป็นสีชมพูนะคะดอกหมากนะคะอันนี้ดอกดังลาวนะคะ หรือดอกดีกั้งนะคะเป็นรสชาติขมอ่อมหล่อมนะคะ อันนี้ฟักแมวหรือมะเขือเครือนะคะเดี๋ยวพายเอาการยำเจ้าเลยจ้ะอาจจะซื้ออันนี้ไปมอบปู่นะคะแล้วก็ดอกดีกั้งเนาะเดี๋ยวเอาดอกดีกั้งมา2 อัน ดอกหมาก เพราะว่า